สวัสดีครับผมนายแพทย์จักริวัฒน์ครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับมีผู้อ่านท่านหนึ่งนะครับได้ติดต่อมาเพื่อขอข้อมูลมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับอาการเซียติก้านะครับเซียติก้านะครับคืออาการปวดหลังนะครับที่คนไข้จะรู้สึกปวดหลังและความปวดเนี่ยจะลามลงมาถึงสะโพกมาที่ต้นขาปลายขาน่าจะถึงเท้าเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับคนไข้จะรู้สึกชาขาแล้วก็มีมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับในช่วงล่างของร่างกายนะครับหรือ lower limb นะครับส่วนมากนะครับอาการเซียติก้านะครับที่ปวดหลังและลามไปถึงขาเนี่ยจะเกิดขึ้นแค่ด้านเดียวของขา เพื่อจะเข้าใจเกี่ยวกับอาการเสียติกาได้ดีมากขึ้นนะครับเราต้องมาดูหลัก Anatomy กันนิดหน่อยนะครับคนเรานะครับมีกระดูกสันหลังที่สำคัญอยู่4ส่วนนะครับส่วนแรกคือ cervical spine นะครับนี่คือกระดูกสันหลังจากที่คอนะครับหลังจาก cervical spine เนี่ยจะมาที่ thoracic นะครับ thoracic spine เนี่ยจะจะเป็นกระดูกสันหลังที่ต่อกับช่วง cervical นะครับช่วง thoracic นะครับ thoracic spine เนี่ยจะเป็นช่วงที่กระดูกสันหลังของเราต่อกับซี่โครงนะครับถ้าฟังชื่อจริงๆเนี่ย thoracic cage เนี่ยคือโครงซี่โครงของเรานะครับ thoracic cage เนี่ยกับ thoracic spine เนี่ยชื่อมันคล้ายๆกันนะครับ thoracic spine กับ thoracic cage เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะบอกว่าเนี่ยช่วง thoracic ของเราเนี่ยหรือช่วงกระดูกสันหลังช่วงบนเนี่ยมันต่อกับซี่โครงนะครับช่วงกระดูกสันหลังช่วงล่างนะครับหรือหลังช่วงล่างของเรานะครับอ่าจะชื่อว่า lumbar spine นะครับและหลังจาก lumbar spine เนี่ยจะเป็นกระดูกสันหลังชื่อว่า sacrum นะครับช่วงกระดูกสันหลังของเราที่มีผลต่ออาการเซียติก้าหรือการปวดหลังเซียติก้ามากที่สุดนะครับคือหลังช่วงล่างของเรานะครับคือช่วงlumbar spine กับsacrum spine นะครับคือกระดูกสันหลังสองช่วงนี้นะครับคือหลังส่วนล่างนะครับเพราะว่าหลังส่วนล่างของเรานะครับเป็นช่วงที่มี mobility หรือมีการ movement มากที่สุดในกระดูกสันหลังของเรานะครับถ้าจะเอี้ยวไปด้านซ้ายด้านขวาหรือว่าก้มเงยเนี่ยมันมาจากการ movement จากหลังส่วนล่างของเรานะครับหรือ lower back ของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำหนักของอวัยวะที่สำคัญในร่างกายเรานะครับไล่ซี่โครงแขนทั้งสองข้างหัวทุกอย่างนะครับน้ำหนักเนี่ยมันจะมาลงที่กระดูกสันหลังส่วนล่างหมดเลยนะครับแล้วตอนเรายกของเนี่ยยกของอาจจะยกของหนักๆแล้วก็ถ้ายกผิดท่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็จะเกิดปวดหลังส่วนล่างมากที่สุดนะครับเพราะหลังส่วนล่างอย่างที่บอกไว้นะครับ รับน้ำหนักเนี่ยทั้งหมดในร่างกายช่วงบนของเราหมดหน้าที่ของกระดูกสันหลังของเราคืออะไรนะครับหน้าที่อันหนึ่งที่สำคัญมากนะครับของกระดูกสันหลังของเรานะครับคือป้องกันหรือ protect spinal cord นะครับข้างในกระดูกสันหลังของเราเนี่ยกระดูกสันหลังของเราข้างในกระดูกสันหลังของเรานะครับจะมี structure ที่สำคัญมากนะครับ structure นี้เขาเรียกว่า spinal cord นะครับ spinal cord คืออะไรนะครับ spinal cord นี่คือคล้ายๆกับเซลล์ประสาทนะครับเซลล์ประสาทมาหลายๆอันแล้วมารวมกันนะครับแล้วเซลล์ประสาทช่วงนี้นะครับจะ connect สมองของเรากับร่างกายเรานะครับแล้วก็จะให้มีการสื่อสารหรือ communicate ระหว่างสมองของเราแล้วก็ร่างกายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อสารทางมอเตอร์หรือทางขยับเขยื้อน สมองสมองสมองสั่งให้ขาหรือแขนเราขยับหรือsensory หรือว่าเราไปสัมผัสอะไรอย่างเช่นร้อนๆเย็นๆเนี่ยแล้วสัญญาณเนี่ยจะขึ้นมาผ่าน spinal cord แล้วไปบอกสมองว่านี่ร้อนนี่เย็นอะไรเงี้ยครับเพื่อให้เป็น example นะครับอย่างเช่นสมองเนี่ยของเราเนี่ยจะส่ง signal หรือส่งสัญญาณผ่าน spinal cord ของเราลงมาที่ ลงมาที่เส้นประสาทที่ออกมา control ขานะครับแล้วบอกให้ขยับแล้วตอนขาแล้วขยับนะครับอาจจะไปถูกน้ำเย็นๆอะไรเนี่ยแล้วน้ำเย็นเนี่ยตอนขาแล้วไปโดนน้ำเย็นเนี่ย nerve เนี่ยก็จะจะส่ง signal ขึ้นมาที่ขาเรานะครับผ่าน spinal cord ขึ้นไปที่สมอง
แล้วบอกสมองเราตอนนี้เรากำลังสัมผัสกับน้ำเย็นอยู่อันนี้คือ communication ระหว่างสมองกับร่างกายนะครับเรา communicate ผ่าน spinal cord นะครับเพราะแล้ว spinal cord กับสมองรวมกันนะครับจะเป็นอะไรที่เราเรียกว่า central nervous system หรือเส้นประสาทส่วนกลางนะครับวันนี้นะครับเราจะมา concentrate กับแค่กระดูกสันหลังช่วงล่างนะครับช่วง lumbar spine กับsacrum spine นะครับเพราะว่ากระดูกสันหลังสองช่วงนี้นะครับจะมีผลต่อการปวดหลังแบบ sciatica มากที่สุดนะครับก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าเนี่ยกระดูกสันหลัง lumbar กับ sacrum เนี่ยนะครับมีช่องออกมาข้างๆเล็กๆนะครับเป็นรูเล็กๆที่เขาเรียกว่า intervertebral foramen นะครับ foramen แปลว่ารู foramen นะครับแปลว่ารูนะครับแล้วรูข้างๆเลยนะครับจะให้ nerve ออกมานะครับจะให้เส้นประสาทออกมาจาก spinal cord นะครับแล้วเส้นประสาทพวกนี้จะมารวมกันเป็น nerve ต่างๆที่เข้าไปที่ขาแล้วก็ control การขยับแล้วก็ให้ความรู้สึกต่อขานะครับ sensory กับ motor ของขานะครับจะออกมาช่อง foramen intervertebral foramen ของกระดูกสันหลัง lumbar กับ sacrum ช่วงกระดูกสันหลังlumbar นะครับจะมี5ท่อนด้วยกันนะครับแล้วระหว่างท่อนเนี่ยนะครับจะมีเขาเรียกว่า spinal disc นะครับ intervertebral disc นะครับหรือเขาเรียกว่าเป็นหมอนระหว่างกระดูกสันหลังนะครับอ่าส่วนอ่า ส่วนกระดูกสันหลัง sacral spine นะครับก็จะมี5ท่อนเหมือนกันแต่ว่า5ท่อนนั้นจะฟิวจะติดกันนะครับจะไม่มี spinal disc จะไม่มีหมอนระหว่างกระดูกนะครับ nerve หรือเส้นประสาทนะครับที่ control ช่วงล่างของร่างกายนะครับหรือช่วงขาของเรานะครับจะมีอยู่สี่ nerve ใหญ่ๆที่สำคัญจริงๆนะครับคือมี femoral nerve obturator nerve gluteal nerve ความจริงนี่มี2อันนะครับ gluteal มี superior gluteal กับ inferior gluteal nerve นะครับแล้วก็ nerve ที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายของเราและหนาที่สุดในร่างกายของเรานะครับคือ sciatic nerve นะครับฟังชื่อ nerve ดีๆนะครับ sciatic nerve นี่มันฟังคล้ายๆอาการของ sciatica ใช่ไหมครับ sciatic nerve กับ sciatica คืออาการปวดหลัง sciatica จำ nerve นี้ไว้นะครับอันนี้จะเป็น hint ว่าอาการ sciatica คืออะไรนะครับ femoral nerve นะครับกับ obturator nerve นะครับจะออกมาจากรูข้างๆของ lumbar spine นะครับรูข้างล่างคือรูข้างๆเล็กๆที่ชื่อว่า intervertebral foramen นะครับแล้วก็จะออกมาจากท่อนที่2 3 4นะครับเรียกว่าL2 L3 L4 นะครับ แล้วตอน nerve ออกมาจากท่อน3ท่อนนี้เนี่ย L2 L3 L4 เนี่ยก็มา join กันเป็น2 nerve นะครับเส้นหนึ่งเป็น femoral nerve และอีกเส้นหนึ่งคือ obturator nerve นะครับ femoral nerve นะครับจะให้ความรู้สึกกับข้างหน้าของต้นขาของเรานะครับให้ความรู้สึกข้างหน้าของต้นขาของเราแล้วก็ motor function คือจะยกหน้าแข้งนะครับหรือว่า extend ขาออกหรือเตะขาออกนะครับเนี่ยยกหน้าแข้งอันนี้คือ function ของ femoral nerve นะครับส่วน obturator nerve เนี่ยจะให้ความรู้สึกส่วนในของต้นขาของเรานะครับแล้วก็ function motor function คือเขาเรียกว่า adduction หรือว่ารวบขานะครับอันนี้คือ obturator nerve ต่อไปนะครับคือ gluteal nerve superior and inferior gluteal nerve เนี่ยจะมาจาก lumbar spine แล้วก็ sacrum spine ด้วยนะครับจะมาจากท่อนที่L4 L5 แล้วก็ S1 S2 นะครับมาจาก4ท่อนนะครับมาจาก2ท่อนจาก lumbar แล้วก็อีก2ท่อนจาก sacrum spine นะครับ L L4 L5 S1 S2 นะครับจะมา join กันเป็น nerve 2 nerve นะครับ superior กับ inferior gluteal nerve นะครับแล้วก็นี่จะมา supply nerve ส่วนสะโพกนะครับและส่วนก้นนะครับส่วนจะมา supply กล้ามเนื้อgluteus maximus medius แล้วก็ minimus นะครับจะให้ความรู้สึกกับช่วงสะโพกช่วงก้นแล้วก็ช่วงต้นขาช่วงนอกของต้นขาของเรานะครับแล้วฟังก์ชันคือแบบถ้าเราจะลุกจะลุกจากเก้าอี้นะครับก็ใช้เนิร์ฟส่วนนี้กล้ามเนื้อส่วนนี้หรือว่า
ถ้าเราจะยกขาออกข้างนอกนะครับเขาเรียกว่า abduction of the leg เนี่ยก็จะใช้superior and inferior gluteal nerve นะครับตอนนี้นะครับมาถึงเนิร์ฟที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายของเรา แล้วก็เนิร์ฟที่ยาวที่สุดในร่างกายของเรานะครับคือ sciatic nerve เนี่ยจะมาจาก spine จะมาจาก spine lumbar แล้วก็ sacrum นะครับแล้วก็จะมาจากรากที่ออกมาข้างจากL2 ท่อนที่2ของท่อนที่4ของ lumbar นะท่อนที่4ท่อนที่5 L4 L5 S1 S2 แล้วก็ S3 นะครับมีหลายรากมีรากเยอะมากเลยนะที่มาทำเนิร์ฟเซียจากเนิร์ฟเนี่ยเพราะเป็นเนิร์ฟที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายก็จะลงมา ที่สะโพกนะครับจากหลังลงมาที่สะโพกนะครับแล้วก็เนิร์ฟเนี่ยก็จะลงมาแล้วก็ให้ความรู้สึกก็ให้ความขยับเขยื้อนต่อกล้ามเนื้อ hamstring muscle คือเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ที่ด้านหลังของปลายขาต้นขานะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเนิร์ฟเนี่ยตอนผ่านข้างหลังของต้นขาเนี่ยจะกลายเป็น2เนิร์ฟนะครับจะกลายเป็น tibia nerve แล้วก็common peroneal nerve นะครับ tibia nerve เนี่ยก็จะลงไปนะครับแล้วก็ผ่านน่องขาไปแล้วเข้าไปในที่เท้าเลยนะครับส่วน common peroneal nerve เนี่ยจะไปข้างหน้าของของของปลายขานะครับไปให้ความรู้สึกต่อหน้าแข้งนะครับแล้วก็ให้ movement ด้วยคือตอนที่เรายกเท้าขึ้นมาเงี้ยเขาเรียกว่า dorsiflex นะฮะก็มาจาก nerve common deep peroneal nerve ที่เป็น branch ของ common peroneal nerve นะครับ deep peroneal nerve เนี่ยก็ supply กล้ามเนื้อtibialis anterior ทำเรา dorsiflex เพราะฉะนั้นครับ sciatic nerve เนี่ยเป็น nerve ที่ยาวมากนะครับจากหลังลงมาที่ข้างหลังของต้นขาแล้วมาที่ปลายขาแล้วมาที่เท้าแล้วก็มี branch ไปที่หน้าแข้งด้วยนะครับเป็น nerve ที่ยาวมากอย่างที่บอกไว้นะครับ nerve sciatica nerve เนี่ยมันมีรากหลายรากนะครับจากกระดูกสันหลังลัมบาแล้วก็จากเซครัมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าไหลไปกดที่รากของ nerve sciatic nerve นะครับอะไรที่ไปกดL4 L5 S1 S2 S3 แถวๆนั้นนะครับคนไข้เนี่ยก็จะปวดหลังลงไปที่เอวลงไปที่สะโพกลงไปที่ก้นแล้วลงไปที่ขาอาจจะถึงเท้าได้เลยก็ได้นะครับก็เพราะฉะนั้นคนไข้จะปวดหลังแล้วก็ความปวดเนี่ยจะตามไปทางเดินของ nerve sciatic nerve นะครับเขาถึงเรียกความปวดอันนี้ว่า sciatica นะครับชื่อ sciatica ก็มาจากชื่อ sciatic nerve คือจากหลังลงมาที่สะโพกลงมาที่ต้นขาลงมาที่ปลายขาอันนี้คือ sciatica pain นะครับเขาตั้งชื่อตามเนิร์ฟเสียจากเนิร์ฟเพราะส่วนมากตอนคนไข้ปวดเนี่ยความปวดก็จะลามลงไปตามทางเดินของเนิร์ฟนะครับและเนิร์ฟต่างๆล่ะเนิร์ฟต่างๆที่ขาเช่น femoral nerve obturator nerve gluteal nerve นะครับเนิร์ฟพวกนี้นะครับแชร์แชร์ root หรือแชร์รากเดียวกันกับ sciatic nerve นะครับเช่นobturator nerve กับ femoral nerve ก็แชร์ L4 L4 คือรากเดียวกันกับ sciatic nerve หรือว่าgluteal nerve นะครับเช่น L4 L5 S1 S2 เนี่ยก็เป็น nerve ที่nerve root หรือเป็นราก nerve อันเดียวกันของ sciatic nerve นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรมาทับ อย่างเช่นถ้าทับ L4 L5 เนี่ยเราอาจจะปวดไปข้างหน้าขาด้วยนะครับเราจะปวดไปข้างหน้าจากหลังเนี่ยเราจะปวดไปข้างหน้าขาคือเป็นทางเดินของ femoral nerve อาจจะปวดไปข้างหน้าขาและหลังจากนั้นก็ปวดไปข้างหลังขาลงมาข้างขาลงมาข้างเดียวของข้างล่างขาด้วยนะครับและข้างนั้นครับอาการหรือ symptoms ของของอาการ sciatica นะครับคือคนไข้เนี่ยจะปวดหลังนะครับแล้วก็ความปวดเนี่ยจะลามไปไปขาด้านซ้ายหรือไปขาด้านขวาเนี่ยส่วนมากจะลามไปที่สะโพกแล้วก็อ่าแล้วก็ข้างหลังของต้นขาแล้วก็อาจจะลามไปข้างหลังของปลายขาแล้วก็ช่วงน่องและจะถึงเท้าเลยนะครับแล้วก็ความปวดนะครับจะเป็นแบบปวดลับๆอาจจะเป็นปวดแบบ sharp pain
หรือไม่ก็เป็น burning pain นะครับแล้วก็คนไข้จะมีอาการเนี่ยว่ากล้ามเนื้อเนี่ยอ่อนเพลียลงด้วยอ่อนแรงลงด้วยนะครับอ่บางคนไข้บางคนนะครับอาจจะเป็นมี sensory มีปัญหา sensory ด้วยอย่างเช่นแบบกล้ามเนื้อหรือผิวของเราเนี่ยผิวที่ทางเดินของ nerve sciatic เนี่ยอาจจะมีการยุบอยู่ สาเหตุนะครับของอาการส i a t i c a นะครับสาเหตุที่หนึ่งเลยนะครับประมาณสักมากกว่า90%ที่คนปวดหลังแบบ sciatica เป็นอย่างนี้นะครับคือจะเป็น herniated spinal disc นะครับหรือว่าเขาเรียกว่าหมอนระหว่างกระดูกสันหลังเนี่ยออกมาทับเส้นประสาทของเรานะครับอ่าระหว่างกระดูกสันหลังของเรานะครับเราจะมี spinal disc หรือว่าหมอนรองนะครับอ่าอันนี้นะครับจะฟังก์ชันคือเนี่ยจะไม่ให้กระดูกสันหลังมาสีกันมาเสียดสีกันนะครับอ่า structure ของ spinal disc หรือว่าหมอนรองกระดูกสันหลังนะครับคือจะมี2 วงนะครับวงนอกนะครับเขาเรียกว่า annulus fibrosus นะครับ annulus fibrosus เนี่ยจะเป็นไฟเบอร์ที่แข็งแรงมากนะครับจะเป็น hard fiber ส่วนข้างในนะครับเขาเรียกว่า nucleus pulposus นะครับอันนี้จะเป็นเยลลี่จะเป็นนิ่มๆนะครับคล้ายๆเหมือนเยลลี่นิ่มๆเนี่ยแล้วก็อยู่2 อันอย่างเงี้ยนะครับแล้วลองระหว่างกระดูกสันหลังนะครับแล้วก็ฟังก์ชันของ spinal disc นะครับคือคล้ายๆกับแบบ absorb shock หรือ shock absorber นะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่รองรับความกระทบหรือความหรือน้ำหนักของกระดูกสันหลังของเรานะครับอย่างเช่นถ้าเรากระโดดหรือถ้าเรามี activity เล่นกีฬาเนี่ย มันก็จะรองรับน้ำหนักของเราบางครั้งนะครับถ้าคนไข้ยกหนักผิดท่านะครับอ่าหมอนรองกระดูกสันหลังหรือว่า spinal disc เนี่ยช่วงนอกอย่างเช่นannulus fibrosus นะครับอาจจะแทกก็ได้อาจจะมีการฉีกออกนะครับแล้วตอน spinal disc หรือหมอนรองกระดูกสันหลังฉีกเนี่ยไอ้เยลข้างในเนี่ย nucleus pulposus เนี่ยตัวที่มันนิ่มๆเนี่ยอาจจะไหลออกมาแล้วตอนไหลออกมาเนี่ยอาจจะกดspinal nerve อาจจะมากดnerve ที่ออกมาจากกระดูกสันหลังนะครับเข้าไปที่ขาเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนตอนมากด nerve ถ้ามีการอักเสบมี inflammation รอบๆเนี่ยคนไข้ก็จะมีอาการเสียที่ขาปวดหลังและลงมาที่ขานะครับอันนี้คือสาเหตุที่หนึ่งและส่วนมากนะครับช่วงที่มี disc herniation ที่สุดในร่างกายของเรานะครับอาจจะเป็นช่วงL4 L5 หรือ L5S1 คือแบบช่วงที่หลังที่ต่ำที่สุดนะครับช่วงที่มีการ movement มากที่สุดมี mobility มากที่สุดนะครับช่วงที่เราแบบก้มยกของมากที่สุดนะครับคือช่วง L5S1 นะครับหรือไม่ก็ช่วง L4 L5 อะไรเงี้ยของ spine นะครับที่จะเห็นว่ามี herniated disc มากที่สุดนะครับสาเหตุที่2นะครับอาจจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า spinal stenosis นะครับหรือช่องที่ spinal nerve ออกมาเนี่ยช่องที่spinal nerve ออกมาจากกระดูกสันหลังเนี่ยเล็กลงเพราะฉะนั้นเนี่ยnerve มันจะออกมาจากขาไม่ค่อยออกมาดีๆนะครับสาเหตุก็คือคนไข้อาจจะอายุมากตอนอายุมากเนี่ยspinal disc หรือหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ยของคนไข้เนี่ยจะค่อนข้างเสื่อมนะครับแล้วตอนเสื่อมเนี่ยกระดูกสันหลังจะชนกันกระดูกสันหลังจะชนกันเยอะมากแล้วตอน move ตอนเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาหรือก้มเนี่ยกระดูกมันจะ grind กันนะครับแล้วตอนกระดูกมันสบกันมากเนี่ยจะมีกระดูกเล็กหรือเขาเรียกว่า osteophytes มากดมาอยู่ในช่องที่ที่เนิร์ฟจะออกมาข้างๆนะครับแล้วก็ osteophytes ก็จะมากดเนิร์ฟทำให้มีการเจ็บปวดหรือทำให้มีการปวดหลังแล้วก็ปวดหลังก็ลามลงมาที่ขาข้างหนึ่งนะครับนี่คือสาเหตุที่2สาเหตุที่3นะครับเราจะเห็นคนไข้ปวดหลังแบบเซียติก้าเยอะเนี่ยสำหรับผู้หญิงที่ท้องนะครับเพราะว่าผู้หญิงที่ท้องเนี่ยจะได้รับน้ำหนักจากลูกของเขาที่อยู่ในท้องนะครับแล้วก็ตอนนั่งเนี่ยเราก็เขาก็นั่งทับน้ำหนักตัวเนี่ยจะทับเนิร์ฟที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายของเราคือ sciatic nerve ก็อาจจะมีการขาชานะครับ
สาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับแล้วแก้ได้ง่ายนะครับคือคนไข้ที่น้ำหนักตัวค่อนข้างมากสักหน่อยนะครับแล้วก็ไม่ชอบออกกำลังกายไม่ชอบไม่ชอบทำอะไรมากแค่แบบคล้ายๆกับนั่งอยู่บ้านทั้งวันนะครับอันนี้นะครับเป็นเพราะว่ามีหนึ่งน้ำหนักตัวของตัวเองกดทับเส้น sciatic nerve แล้วก็สาเหตุที่สองนะครับคือไม่มีการยืดเส้นยืดสายหรือออกกำลังกายที่หลังนะครับการออกกำลังกายนี่สำคัญมากครับการยืดเส้นยืดสายที่หลังเนี่ยหรือให้ make sure ให้ nerve เนี่ยออกมาจากรูที่ดีขึ้นเอาลงมาที่ขานะครับสำคัญมากเพราะฉะนั้นคนไข้ที่ไม่ได้คอยออกกำลังกายเนี่ยจะมีการปวดหลังมากนะครับการตรวจหรือว่าการวินิจฉัยการเจ็บปวดของเซียติก้านะครับคือตอนแรกนะครับก็ต้องถามอาการของคนไข้นะครับให้คนไข้อธิบายอาการปวดหลังนะครับปวดหลังมานานเท่าไหร่แล้วให้คนไข้อธิบายว่าความปวดเป็นยังไงปวดแบบชาร์ปเพนหรือเปล่าปวดลับๆหรือเปล่าหรือปวดแบบตื้อๆแล้วก็ถามคนไข้ว่าเนี่ยความเจ็บปวดเนี่ยradiate ไปที่ไหนหรือเปล่าหรือความเจ็บปวดเนี่ยลามไปที่ไหนของร่างกายหรือเปล่าลามไปที่ขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ถามว่าเนี่ยที่ผิวเนี่ยมีมีsensation แบบยุบหรือว่าเสียความรู้สึกที่ผิวที่ขาไหมอะไรเงี้ยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะ test ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ขานะครับเช่น strength test หลังจากนั้นนะครับคุณหมอจะทำเทสเรียกว่า straight leg raise นะครับคือเขาจะให้คนไข้นอนลงนะครับแล้วก็ยกขาขึ้นตรงๆแต่ละข้างนะครับข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะครับยกตรงๆนะครับแล้วก็ส่วนมากเนี่ยขาที่คนไข้บอกปวดเนี่ยนะครับข้างที่คนไข้บอกปวดเนี่ยตอนเรายกขึ้นมาสักถึง30ระหว่าง30 ถึง 60 องศาเนี่ยคนไข้จะบอกว่าปวดหลังและความปวดเนี่ยลามลงมาถึงขานะครับอันนี้คนไข้จะเป็นในด้านที่เขาบอกหมอว่าเขาปวดหลังและปวดขาด้านนั้นนะครับและ หลังจากนั้นนะครับคุณหมอก็จะทำอีกข้างหนึ่งที่คนไข้บอกไม่ได้ปวดขาเลยให้เอายกขาตรงๆขึ้นมาเนี่ยนะครับคราวนี้เนี่ยตอนยกมาสัก60 องศาเนี่ยคนไข้บอกจะปวดหลังและปวดขาเหมือนกันแต่ไม่ได้ปวดข้างที่คุณหมอเขายกขึ้นมานะครับจะปวดอีกด้านหนึ่งปวดด้านที่เขาไม่ได้ยกปวดด้านที่อยู่เฉยๆนะครับอันนี้นะครับจะบอกหมอว่ามีอะไรมากดเส้นประสาทข้างหลังนะครับของคนไข้นะครับช่วงหลังเนี่ยจะมีอะไรมากดลากประสาทของคนไข้อันนี้จะบอกอาจจะเป็น herniated disc หรือเปล่านะครับหลังจากนั้นนะครับคุณหมอจะตรวจความสะท้อนหรือ reflex นะครับตอนแรกอาจจะตรวจ reflex 2 ที่เข่าแล้วก็ที่ข้อเท้านะครับที่เข่าเนี่ยตอนตรวจ reflex เนี่ยคุณหมอก็ใช้reflexive hammer นะครับคือมีเนี่ยครับเช็คความซ้อมมี reflexive hammer นะครับก็จะทับเบาๆนะครับที่หัวเข่านะครับจะทับเขาเรียกว่า patellar tendon เป็นเส้นเอ็นข้างหน้านะครับเป็นเส้นเอ็นข้างหน้าเข่าเนี่ยแล้วตอนเราทับ patellar tendon เนี่ยเราจะส่ง signal ไปที่ spinal cord ของเรานะครับที่ nerve ที่ออกมาจากกระดูกสันหลังระหว่างlumbar ข้อที่2ที่3และที่4นะฮะ L2 to L4 นะครับตอนเราทับเนี่ยก็ส่งสัญญาณไปที่นั่นแล้วก็ nerve ที่ออกมาจาก spinal cord เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยช่วง L4 to L2 เนี่ยก็จะส่งสัญญาณกลับมานะครับส่งสัญญาณกลับมาที่ข้างหน้าของขาให้กล้ามเนื้อของขา contract และให้กล้ามเนื้อของข้างหน้าของขาเนี่ยเกร็งสักแป๊บหนึ่งแล้วตอนเกร็งเนี่ยจะเห็นเท้าแล้วเตะออกมาจะ extend ขาออกมานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น signal ระหว่างreflexive hammer แล้วก็ spinal cord นะครับมันไม่เกี่ยวกับสมองเลยนี่มันแค่ระหว่าง spinal cord กับ reflexive hammer แล้วก็ตอนเราดู reflex นะของคนไข้นะครับเราดูความสะท้อนของคนไข้เนี่ยถ้า reflex มันธรรมดาเตะออกมาเนี่ยมันก็โอเคไม่มีอะไรไปทับช่วงนั้นของ
ของ spinal cord ไม่มีอะไรไปทับช่วงที่ nerve ออกมาจาก L2 L3 L4 นะครับแต่ถ้ามีอะไรไปทับเช่นมี spinal disc หรือมีหมอนรองระหว่าง spine เนี่ยไปทับเนี่ย reflex อาจจะช้าหน่อยนะครับพอกดปุ๊บเนี่ยแทนที่ reflex จะทันทีอาจจะปุ๊บอย่างเงี้ยครับอันนี้เราก็ต้องคิดว่าเนี่ยคนไข้จะมี herniated disc อยู่ช่วงนั้นอีกช่วงนึงนะครับที่ต้อง test reflex คืออาจจะเช็คที่ข้างหลังข้อเท้านะครับมี tendon อันหนึ่งหรือมีเส้นเอ็นอันหนึ่งที่เขาเรียกว่าAchilles tendon หรือว่า calcaneal tendon ก็ได้นะครับก็จะทับปุ๊บเบาๆนะครับแล้วก็อาจจะเห็นreflex คือเท้าของเราเนี่ยจะเขย่งหรือเขาเรียกว่า plantar flex ของเท้าลงมาเนี่ยอันนี้คือ reflex นะครับแล้วก็อันนี้ test nerve ที่มาจาก sacral spine นะครับมาจาก S1 S2 เนี่ยก็จะ test ว่า spine ช่วงนั้นเนี่ยspinal cord ช่วงนั้นเนี่ยมีอะไรไปทับเส้นช่วงนั้นหรือเปล่าที่มาจาก S1 S2 นะครับหลังจากนั้นนะครับอาจจะ test sensation หรือความรู้สึกนะครับอาจจะบอกให้คนไข้หลับตาแล้วก็คล้ายๆแบบสกิดที่เข่าสกิดที่เข่าสกิดที่ข้างหน้าของขาอย่างเงี้ยนะครับเราถามว่าความรู้สึกเนี่ยรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่ามีความรู้สึกยุบหรือเปล่าหรือรู้สึกหรือเปล่าจะทำด้วยกันที่เหมือนกันที่น่องนะครับอันนี้ก็test ความรู้สึกหรือ cutaneous nerve เนี่ย cutaneous nerve หรือความรู้สึกของ nerve เนี่ยที่มาจากกระดูกสันหลังเหมือนกันมาจาก spinal cord นะช่วง L4 อ่า L4 L3 L2 เนี่ยคือ test ข้างหน้าของช่วงหน้าข้างหลังแล้วก็ของน่องของน่องนะครับก็คือมาจากช่วงของ sacral spine S1 S2 ก็บอกให้เขาหลับตาแล้วก็สกิดที่น่องบอกว่าเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงมีมีความรู้สึกหรือเปล่าอะไรอันนี้คือให้รู้ว่าหมอคิดยังไงนะครับตอนตรวจคนไข้ที่คนไข้มีคอมเพลนว่าปวดหลังแล้วก็ปวดหลังแบบที่ลามลงมาความปวดในลามลงมาถึงขานะครับให้รู้ว่าหมอคิดยังไงตอนการรักษาของคนไข้ที่เป็นอาการปวดหลังแบบเซียติก้านะครับ90%ของคนไข้เนี่ยปวดหลังแบบนี้แบบเซียติก้านะครับที่ปวดหลังแล้วก็ความปวดลามไปที่ขาเนี่ยความสาเหตุมาจากเหมือนที่เราคุยกันไว้นะครับมาจาก herniated disc หรือว่าหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ยมีอุบัติเหตุหรือว่ามีแทรหรือว่าอ่าหรือว่าฉีกอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาของคนที่เป็น herniated disc เนี่ยคือเรารอไปก่อนนะครับเพราะว่าการฉีกของหมอนรองกระดูกสันหลังใน herniated disc เนี่ยมันจะหายเองนะครับมันจะหายเองแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยความบวมหรือ inflammation หรือความอักเสบเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับมันก็จะทุเลาลงแล้วก็จะไม่มีการทับเนิร์ฟที่ออกมาจากออกมาจากกระดูกสันหลังแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไข้เนี่ยมีอาการเจ็บแบบเซียติก้านะครับแล้วก็ manage แบบให้ยาเช่นอาจจะให้ยาanti-inflammation non anti-inflammation medicine non-steroid anti-inflammation medicine เช่น ibuprofen naproxen ไปก่อนนะครับแล้วก็ให้คนไข้ไปหา physical therapist นะครับให้ทำ physical therapy กายภาพบำบัดนะครับให้ exercise หลัง exercise หลังให้ stretch หลังให้มันจะได้ nerve หรือเส้นประสาทเนี่ยจะได้ออกมาจากรูดีขึ้นนะครับเสียจาก nerve จะได้ออกมาลงมาที่หลังได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็บรรเทาอาการปวดหลังนะครับอ่าอาจจะบอกให้คนไข้พยายามเล่นโยคะหรือออกกำลังกายที่ทำให้หลังตรงขึ้นนะครับให้กล้ามเนื้อของหลังเนี่ยแข็งแรงขึ้น posture จะได้ดีขึ้นนะครับมันสำคัญมากครับที่ตอนนั่งเนี่ยต้องนั่งหลังตรงแล้วก็ไม่ใช่หลังงอเพราะตอนหลังงอเนี่ยเนิร์ฟที่ออกมาหรือเส้นประสาทที่ออกมาเนี่ยมันก็จะไม่ออกมาจากรูดีๆนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับถ้าคนไข้คนไหนเนี่ยมีน้ำหนักตัวค่อนข้างจะหนักหน่อยนะครับสำคัญมากนะครับที่ต้องพยายามออกกำลังกาย
ออกกำลังกายแล้วก็อาจจะพยายามลดน้ำหนักนิดหน่อยนะครับหลังจากนั้นระยะหนึ่งนะครับถ้าคนไข้ยังรู้สึกปวดหลังแบบเซียติก้าอยู่นะครับอาจจะ recommend ให้คนไข้เนี่ยฉีดคอร์ติโคสเตียรอยด์เข้าไปในใกล้ๆของรูที่เนิร์ฟออกมานะครับหรือใกล้ๆintervertebral foramen เนี่ยคอร์ติโคสเตียรอยด์นะครับเป็นanti-inflammatory agent ที่แรงมากนะครับที่ดีมากครับหรือว่าเป็นยาที่ช่วยเป็นสิ่งที่ช่วยการอักเสบนะครับเป็นลดการอักเสบที่ดีมากนะครับอันนี้อาจจะเป็น option หนึ่งที่ช่วยได้ถ้าหลังจาก conservative management เนี่ยไม่สำเร็จนะครับถ้าถึงอีกขั้นหนึ่งนะครับถ้าหลังจากฉีดสเตียรอยด์แล้วเนี่ยคนไข้เนี่ยยังปวดหลังอยู่นะครับอาจจะถ่ายเอ็กซเรย์อาจจะดูเอ็กซเรย์แล้วก็ดู MRI ก่อนนะครับว่าข้างในนั้นเป็นยังไงกันนะอาจจะดูว่าอาจจะมีเคสว่าเนี่ย slip disc หรือหมอนระหว่างกระดูกสันหลังเนี่ยมันออกมาเยอะมากนะครับหรือว่าคนไข้เนี่ยรูที่เนิร์ฟออกมาเนี่ยมีกระดูกมีเศษกระดูกเล็กๆหรือออส t ิ o ไฟส์เนี่ยมามาทับเนิร์ฟเนี่ยเยอะมากนะครับกรณีนี้นะครับอาจจะต้องผ่าตัดนะครับแล้วก็ถ้ามีกระดูกที่มีออส t ิ o ไฟส์อยู่ระหว่างกดทับเนิร์ฟที่ออกมาข้างๆเนี่ยก็อาจจะเอากระดูกออกนะครับหรือไม่ก็จะถ้าเป็นหมอนรองกระดูกเนี่ยมาทับเส้นประสาทเยอะมากนะอาจจะต้องทำผ่าตัดเขาเรียกว่า discectomy นะครับคือเอา disc spinal disc ออกนะครับวันนี้มาพูดกันนานแล้วนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมหวังว่าทุกท่านเนี่ยจะได้อะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอาการเซียติก้าหรืออาการปวดหลังแบบเซียติก้ากลับไปนะครับผมนายแพทย์จักริวัฒน์ครับ